ดีไซน์ฟันทริปเชียงใหม่ในครั้งนี้ต้องขอบคุณสปอนเซอร์อย่าง Air Asia ด้วยนะครับเขามีเที่ยวบินมาเชียงใหม่10 กว่าไฟล์ต่อวันเลยนะครับและถ้าอยากจะบินในประเทศไม่ต้องขึ้นที่ดอนเมืองเท่านั้นนะครับสามารถขึ้นที่สุวรรณภูมิได้ด้วยครับถ้าใครคิดจะบินอย่าลืมเลือก Air Asia นะครับแต่ว่าก่อนหน้าบ้านใจร้างก็คือจะมีหน้าตาแบบตึกแถวตึกขวาสุดนี้ครับใช่ตึกขวาสุดก็จะเป็นดีไซน์แบบชิโนโปรตุเกสเป็นพ่อของเจ้าของเนี่ยเป็นคนออกแบบพ่อเขาเป็นสถาปนิกครับตัวเจ้าของก็เรียนสถาปัตย์แต่ว่าเรียนโฟโต้ครับแล้วก็เป็นเพื่อนตั้งแต่ประถมอะฮะตั้งแต่ประถมเมื่อก่อนตึกซีรีส์เนี่ยครับที่พ่อทำอะน่าจะสร้างตอนปี2020อะตอนเรายังเด็กๆอะฮะแล้วก็พอเจ้าของโตขึ้นมาก็เรียนจบก็ขอ3 ตึกเนี่ยมาทำเป็นโฮสเทลแล้วตอนนั้นก็เป็นช่วงที่นิมมานเพิ่งเริ่มเป็นที่รู้จักใหม่ๆเลยนะครับเพิ่งเปลี่ยนแปลงไปครับกลายเป็นแบบที่มีเสน่ห์ที่มีชุมชนคนอยู่จริงมาทำงานศิลปะพอพี่โน้ตอุดมมาแล้วก็มาพูดถึงเนี่ยพอมีเดี่ยวยุคนั้นเลยฮะปี2006ครับก็นิมมานก็เป็นที่รู้จักเลยแล้วก็ที่นี่จะกลายเป็นโฮสเทลที่เดียวที่ทุกคนจะมาพักที่มันสเปซมันดีลองนึกภาพตึกแบบนี้ครับแล้วก็ข้างล่างเป็นใต้ถุนแล้วก็เป็นโอเพนแอร์เป็นพัดลมหมดข้างบนเนี่ยถ้าเห็นตรงนี้จะมีระเบียงกว้างเมื่อก่อนในฝั่งเนี่ยก็จะเป็นระเบียงที่นั่งมองดูภูเขาได้พอเป็นโฮสเทลกึ่งโฮมสเตย์ตัวรองเองที่เป็นลูกตัวคุณแม่เองก็จะเข้ามาต้อนรับแขกเสมอไอ้พวกเราไปมาเราก็จะมานั่งอยู่ที่ใต้ถุนนี่แหละครับไม่รู้ไปไหนก็มานี่ก่อนเป็นจุดเริ่มต้นแล้วค่อยแบบเดินไปไหนมาไหนในนิมมานมีอย่างหนึ่งที่คุยกับหนึ่งนั้นหนึ่งรู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของนิมมานไวมากๆทีนี้พอหลังจากช่วงโควิดที่เจ้าของเขาจะกลับมาทำเรื่องของดีไซน์ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราค่อนข้างจะคิดเยอะเลยใช่ไหมว่าแบบจะทำให้มันเป็นทิศทางไหนเพราะอันเนี้ยอย่างมันไม่เห็นฝั่งตรงข้ามมันก็มีตึกรูปทรงแบบโมเดิร์นหรือบางทีโอ้โหมันหลากหลายมากเลยนะสุดยอดเลยครับมันเหมือนแบบจริงๆก่อนโควิดมันก็คล้ายๆว่านิมมานก็ถูกรุมถึงแรกๆก็ถูกคนต่างถิ่นเนาะเข้ามาประกอบกิจการที่พยายามหาจุดขายให้มันเป็นอย่างอื่นคนกรุงเทพก็มาซื้อค่าที่ดินก็สูงขึ้นมันก็กลายเป็นว่าไอ้คนพื้นที่ก็พอได้ราคาสูงก็อยากจะขายอีกก็เป็นเรื่องธรรมชาติที่เกิดกับเมืองท่องเที่ยวทั่วโลกก็จุดสุดท้ายเลยคือจุดที่คนจีนเข้ามามีหนังดังเรื่องนึงเนาะจีนก็เข้ามาเต็มไปหมดคนก็จะตามรอยกันเต็มเลยนะถนนเนี่ยก็กลายเป็นร้านค้าพวกนี้ครับก็กลายเป็นป้ายภาษาจีนกันเต็มไปหมดทุกคนที่มาพยายามหาจุดเด่นให้ตัวเองที่เห็นตึกต่างๆก็แบบดีไซน์ที่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันละเสน่ห์ที่พวกผมเคยรู้จักก็หายไปก็วันที่ท่องเที่ยวพีคเสลาก็ค่อยๆดรอปลงมาครับพอถึงเวลาโควิดเนี่ยผมว่ามันก็วัดทุกอย่างฮะทุกอย่างมันเลยเซตซิโร่ถึงจุดที่ได้มาหยุดคิดพอดีจะทำให้แข่งขันอย่างนั้นได้เราจะพยายามรักษาสิ่งที่เรามีอยู่ให้ได้ครับแล้วเราก็เลือกอย่างหลักแล้วเราก็เชื่อว่าเราจะสร้างบรรยากาศนั้นนะครับสร้างจิตวิญญาณนั้นที่มันเคยมีมาก่อนให้กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับแล้วอย่างในแง่ exterior ทำไมสุดท้ายถึงกลายมาเป็นอาคารแบบมันดูโมเดิร์นนะแต่ก็หนึ่งเลือกใช้เป็นอิฐหมดเลยเราเหมือนมีขอบมนอะไรแบบนี้เราเหมือนเราถอดความของธรรมะจิตวิญญาณนั้นนะฮะซึ่งถ้าดูมันไม่ได้มีความเป็นล้านนาเลยคือพวกผมไม่ได้เกิดมาแล้วฉันเป็นคนล้านนาไม่ใช่กันคือเกิดมาแล้วอยู่ในแอมเบียนซ์ของสารยามประมาณนี้เมืองที่มันสงบแบบนี้ธรรมชาติประมาณนี้เห็นดอยสุเทพอยู่ในขับรถไปทางไหนก็เจอวัดเข้าเมืองมันนิดเดียวก็มีน้ำล้อมรอบแล้วสักพักเจออิฐเป็นคูเมืองขนาดใหญ่พอเดินไปก็ร้านรวงก็มีคนมานั่งฟังเพลงแจ๊สอยู่ข้างกำแพงเมืองอะไรประมาณนี้เราเห็นอะไรเงี้ยซึ่งคือเราก็เคารพในความเป็นตัวเราเราไม่ได้ไปพยายามจะเป็นคนในอดีตเพราะฉะนั้นพอเราคิดอย่างนี้ได้เราก็ไม่ได้จำเป็นต้องทำอาคารล้านนาแต่พยายามทำอาคารที่คงรักษาความรู้สึกที่เราเป็นพวกนั้นเอาไว้ผ่านอิเลเมนต์ทางสถาปัตยกรรมผ่านสเปซผ่านการสร้างความสงบที่อยู่ภายในอาคารผ่านสถาปัตยกรรมที่มันเหมือนใหญ่โตเหมือนกับเวลาเราเดินเข้าไปใกล้ๆวัดในเมืองสเกลเล็กๆแล้วเราเจอ
อุโบสถขนาดใหญ่เดินข้างถนนใต้ต้นไม้แล้วเจอประตูเมืองโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ยเราอยากสร้างรู้สึกนั้นซึ่งมันได้กับสเกลนิมมานถนนเล็กๆแล้วก็มาเจออาคารทึบตันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเรื่องเอาลมเอาอากาศเข้ามาก็ออกมาเป็นอาคารที่ใช้วัสดุจากอิฐทำมืออิฐเผาอันนี้คืออิฐโลคอลอิฐทำด้วยโลคอลครับแล้วก็เอามาสร้างเป็นตัวอาคารที่สูงไป3 ชั้นแล้วก็เจาะช่องแขนช่องหน้าต่างให้เกิดเป็นลมระบายเข้าไปสู่พอร์ตภายในครับแล้วก็ให้มันมีส่วนโค้งเว้าเหมือนจริงๆเรารู้สึกถึงภูเขาแหละเรารู้สึกถึงภูเขาครับที่ว่าเสลานี่จริงๆมันมีความหมายอยู่2-3อย่างคือภูเขาหินกับดอกไม้ครับแล้วก็แน่นอนว่าพอเรากำลังเริ่มทุบเริ่มอะไรเงี้ยเราก็เห็นจุดที่มันน่าจะสามารถเห็นวิวได้คืออยู่นิมมานนี่มันไม่น่าจะเห็นวิวอะไรได้ว่าพบว่ามันก็มีจุดหนึ่งตรงแก๊สเนี่ยซึ่งมันจะมองไปเห็นดูวัดดอยสุเทพก็เราก็เลยคิดว่าการที่ทำอาคารที่มันเหมือนภูเขาหินแล้วก็อยู่ในเมืองที่รายล้อมด้วยภูเขาแบบเชียงใหม่เนี่ยไปตรงไหนก็เห็นภูเขาน่าจะดีครับโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้ให้1พาเดินเข้าไปดูด้านในครับได้เลยตอนนี้เราเดินเข้ามาด้านในแล้วนะครับซึ่งพอเข้ามาเนี่ยโอ้โห1เจาะข้างบนโล่งหมดเลยนะใช่ครับแล้วก็ให้เล่าย้อนนิดนึงครับว่าเมื่อกี้ตอนเดินเข้ามาเหมือนดีไซน์เป็นทางแคบๆนะใช่objective หลักก็คืออยากสร้างสปิริตของนิมมานเดิมกลับมาคือเซนส์ของการเดินนิมมานที่แบบเดินไปเมื่อก่อนมันจะแบบเดินไปไม่รู้อะไรเลยฮะเดินไปแล้วก็อยู่ดีๆก็เห็นบ้านคนแล้วก็ชะโงกเข้าไปดูแล้วก็อ๋อบ้านนี้ขายไอ้นั้นไอ้นี้แล้วก็เดินเข้าไปแล้วเขาก็มีของเย็บปักถักร้อยทำมืออะไรอย่างเงี้ยคือเมื่อก่อนมันเป็นอย่างนั้นเดินไปก่อนมันเลยเป็นเสน่ห์พวกเขาก็อยู่ในบ้านนี่แหละแล้วก็มีใครมาทักกดออดก็ออกมามันมีร้านไอติมร้านนึงด้วยแบบกดออดก่อนเข้าไปในบ้านแล้วพอถึงค่อยเอาไอติมออกมาคือมันไม่ได้เป็น feeling ของ commercial หรือว่าการขายอะไรใดๆนะเป็นคือยังคงเป็นพื้นที่ของชาวบ้านชุมชนอยู่ไอตรอกเนี่ยในเชิงเรื่อง spiritual นั่นนะฮะก็คืออยากให้คนเข้ามาแล้วก็เห็นที่แคบๆแต่มันดูเหมือนมันอนุญาตให้เข้ามาได้มันเห็นลำแสงอะไรสักอย่างอยู่ข้างในเข้ามาถึงก็เจออุโมงค์แสงสว่างขนาดใหญ่คือที่เรามันเล็กเนาะผมก็เลยคิดว่าเราต้องเล่นกับความพิเศษของสเกลที่มันมีโมเมนตัมอะแบบเล็กใหญ่ใหญ่เล็กอะไรเงี้ยเราก็สร้างสเปซแบบนี้ไปเรื่อยๆเราก็หวังว่าคนจะรู้สึกพิเศษคือเราไม่ได้มีโถงใหญ่ๆที่จะทำให้คนรู้สึกพิเศษได้เราต้องรีดเขาก่อนให้มาเจออะไรแบบนี้แหละเจอแสงสว่างแล้วก็เดินเข้าไปอีกซีเควนซ์นึงเป็นที่มืดหน่อยแล้วก็เข้าไปอีกคอร์ดที่สว่างอะไรเงี้ยแล้วก็ไปมืดไปสว่างมันก็มีแบบริทึมมีจังหวะของมันนะใช่ครับทีนี้อย่างหนึ่งที่อยากพูดถึงก็คือตรงช่วงของอุโมงค์เนี่ยที่เราผ่านเข้ามาบนฝ้าหนึ่งดีไซน์เป็นเหมือนกล่องนะที่เรียงต่อกันแล้วก็มีตรงนี้ด้วยครับตัวคาแรคเตอร์ของเจ้าของนะครับเขาก็คนเชียงใหม่นะถ่ายรูปทำงานศิลปะถ่ายหนังเนี่ยเขาก็มีความชอบในของคลาสสิกของ mid century ตัวฝ้าตัวเนี่ยมันก็ได้แรงบันดาลใจจากยุคสมัยพวกนั้นนะฮะที่มันมากับรูทเฟอร์นิเจอร์กลุ่มนี้ก็เป็น mid century นิดหน่อยครับสีแดงชาติเข้ากับสีอิฐอะไรประมาณนี้ซึ่งก็เป็นการ mix ของ architectural มากๆมาชนกับความเป็น interior ที่กำลังพอดีครับเหมือนกับว่าพอเดี๋ยวจะเข้าสู่โซน interior ที่มันจะเนี๊ยบขึ้นแล้วเราก็เพิ่ม element ที่ให้รู้สึกเป็น interior เข้ามาใน exterior เลยอะไรเงี้ยครับไอตัวนี้กล่องนี้มันเป็นอะไรฮะดูเป็นไม้อัดเหมือนเหล็กนะจริงเป็นไม้อัดครับเป็นไม้อัดครับแล้วก็พ่นสีแดงชาติครับนอกจากนั้นในเรื่องการตกแต่งก็จะเริ่มเห็นเฟรมของประตูตอนนี้ก็จะเลือกเป็นเหล็กเลยนะใช่ตรงขวามือเนี่ยก็จะเป็นห้องสมุดที่อย่างที่บอกมันก็แนวคิดมาจากมันไม่มีล็อบบี้ที่นี่ไม่มีฟรอนต์ไม่มีพนักงานมาต้อนรับเช็คอินเนี่ยแต่ว่าเราก็มองว่าอนุญาตให้คนเข้ามาอ่านหนังสือคือเวลารออะไรก็คือนั่งพักอ่านหนังสือคือเราอยากสร้างไวบ์ที่มันนิ่งสงบแล้วก็ชวนคนที่อยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยครับเข้ามาอยู่ในบรรยากาศนี้อะไรเงี้ยก็คิดว่าคีย์ของการเลือกรีเทลต่างๆก็เป็นหนึ่งอย่างเหมือนกัน
เหมือนร้านกาแฟข้างหน้าก็ตั้งใจเป็นร้านกาแฟที่แบบไม่ได้ทำแบรนด์ที่มันกระตกกระตากก็จะเห็นว่าเดินเข้ามานี่คือชื่อร้านป้ายร้านยังไม่มีเลยฮะข้างในก็ตรงนี้ก็จะคือคำว่า The Cedar Hotel ก็มาอยู่ข้างในนี่นะคือข้างหน้าก็ไม่ได้มีป้ายอย่างอะไรประมาณนั้นคือเหมือนให้คนค่อยๆมาค้นหาแล้วก็คือเราจะไม่ตะโกนนี่นะใช่ฝั่งตรงข้ามก็เป็นของน้องชายเนาะก็คือพยายามสร้างไวบ์ตรงเนี้ยฮะอย่างร้านที่จะเลือกมาลงก็เป็นร้านหนังสือเนี่ยครับพอเราตั้งใจแบบมันทำได้คือ2 ฝั่ง20 เมตรบล็อกตรงเนี้ยความรู้สึกจะพยายามให้มันเวลาเดินผ่านตรงเนี้ยมันจะเดิมที่สุดมันจะรู้สึกนิดนึงฮะแล้วนี่แหละแล้วมันจะทำงานยังไงเนี่ยเราก็กำลังเริ่มเห็นผลแล้วครับพอเราเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นแนวเสาเดิมนะครับอย่างที่1บอกก็คือตรงนี้มันจะเหมือนเป็นของเดิมมันเป็นเหมือน3ห้อง3คูหาใช่ไหมใช่ครับอันนี้ก็คือ1 2 3นะครับเดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูด้านในจะได้เห็นสเปซมากขึ้นนะครับพอเดินเข้ามามันก็จะเป็นที่1บอกนะสเปซก็จะเปลี่ยนเป็นสเปซที่แบบค่อนข้างกดต่ำแล้วก็มืดหน่อยแล้วก็มาเปิดโล่งตรงนี้อีกทีนึงใช่โอ้ตรงนี้เป็นแบบเจาะโถงสวยนะครับแต่ว่าถ้าในแง่ที่คุยกันเรื่องสเปซก็อาจจะเป็นการใช้สเปซที่บางคนอาจจะรู้สึกว่าหายไปนะทำห้องพักดีกว่าอะไรใช่เมื่อก่อนมันเป็นเกสต์เฮาส์มาก่อนมันก็มีเรื่องของข้อกฎหมายใบอนุญาตโรงแรมนิดนึงอย่างเงี้ยคือถ้ามันจะทำอะไรครับมันต้องปรับปรุงไม่ใช่เปลี่ยนแปลงการใช้งานพื้นที่ของอาคารเดิมอะไรยังต้องเหลือเท่าเดิมทั้งหมดทีเนี้ยก่อนหน้าเนี่ยมันก็มีเท่าไหร่เราก็ต้องทำให้มันปริมาณเท่าเดิมในการทำให้พื้นที่มันหายไปอะไรเงี้ยมันก็เลยพอดีกับตารางเมตรที่เราต้องเอาไปขอครับปรับปรุงครับแล้วก็คือเหมือนกับว่าไม่สามารถสร้างเต็มพื้นที่ได้ใช่ครับก็มีข้อดีข้อนี้ก็เลยเป็นข้อซัพพอร์ตว่าเราไม่ต้องทำห้องให้เยอะก็ได้แล้วก็ประกอบกับว่าเราให้ความสำคัญกับบรรยากาศมากกว่าปริมาณอยู่แล้วก็เกิดเป็นการเจาะตัวอาคารนะครับเป็นทะลุขึ้นไป3 ชั้นทะลุขึ้นไปถึงท้องฟ้าครับอยู่3 คอร์ดก็อย่างตรงนี้ครับก็เจาะขึ้นไปถึงท้องฟ้าก็เป็นคอร์ดที่1ก็เป็น Aerial Chord ครับแล้วก็ให้คนที่เข้ามาเห็นท้องฟ้าและเห็นสเปซทั้งหมดที่ห่อหุ้มด้วยตัวอิฐจาก3 ที่นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นคอร์ดบันไดจริงๆมันก็คือการย้ายตำแหน่งบันไดฮะแล้วก็ต้องเจาะเพื่อให้บันไดมันไปได้แล้วครับก็เจาะไปช่วงสแปนหนึ่งของตึกแถวครับแล้วทางขวามือทางนี้ครับก็จะเป็นคอร์ดหินก็เป็นคอร์ดที่ดึงแสงธรรมชาติเข้าสู่ในห้องพักทั้งหมดครับแล้วก็จะกลายเป็นโอเพนนิ่งให้ตัวค็อกเทลบาร์ตรงเนี้ยได้เห็นแสงธรรมชาติจริงๆมันก็มีอีกเรื่องคือพอเราพยายามเอาห้องพักมาอยู่ข้างในครับสภาพตึกแถวเนี่ยถ้าออกแบบทั่วไปนะมันคือมีห้องพักได้แค่ข้างหน้าข้างหลังครับเพราะว่ามันไม่มีโอเพนนิ่งเลยก็ต้องมีคอริดอร์ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วคือข้างหน้าก็ไม่มีอะไรข้างหลังก็ตึกอื่นข้างหน้าก็ตึกอื่นแล้วแถมเดี๋ยวนี้นิมมานอย่างที่บอกคือมันกลายเป็นที่ท่องเที่ยวมีเสียงเพลงมีเสียงรถอะไรเงี้ยคือมันไม่มีทางสร้างความสงบได้เลยครับแล้วก็ไหนจะการระบายอากาศที่มันระบายอากาศได้ด้านเดียวครับวิวก็ไม่มีการสร้างคอร์ด3 คอร์ดเนี่ยทำให้วิธีการวางห้องพักเราอะวางได้ทุกที่ในตัวตึกแถวที่เป็นแคบลึกและคือมันเปลี่ยนความเป็นแคบลึกออกแล้วก็ opening เนี่ยมันจะเปิดตามคอร์ดที่เราเจาะไว้นี่แหละแล้วก็เป็นการเปิดเข้าหาวิวภายในที่เราสร้างขึ้นมาเองทั้งหมดสร้างราคาห้องได้สูงขึ้นซึ่งวันแรกๆที่เปิดมันก็ยังดาวอยู่แต่ว่าวันนี้ฮะมันก็เห็นภาพแล้วว่าราคามันไปได้แล้วคนก็เห็นว่ามันมีวาลูมากกว่าครับจริงๆนี้ก็เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งของการที่เราใช้ดีไซน์มาเพื่อสร้าง value ให้กับตัวงานศิลปกรรมเลยเพราะถ้าเกิดเราใช้วิธีการแบบเดิมสร้างห้องอัดแน่นๆมันก็จะมีความเป็นโฮสเทลที่แบบอาจจะมีห้องพักเยอะๆแต่ดีไซน์มันไม่ได้ทำให้เราอัพราคาได้อยากให้พูดถึงอีก1ฟังก์ชันเมื่อกี้เรามีส่วนไลบรารีหรือว่าส่วนที่เป็นล็อบบี้แล้วนะซึ่งมันจะเชื่อมต่อกันกับพื้นที่ส่วนที่เป็นบาร์ก็บาร์นี้ก็จะเป็นค็อกเทลบาร์ที่ถ้าเราคิดออกมาได้ว่าองค์ประกอบของมันควรจะมีอะไรบ้างร้านกาแฟเงียบๆห้องสมุดแล้วก็ก็ค็อกเทลบาร์หลังจากที่เริ่มคิดได้เนี่ยเจ้าของอาคารก็เริ่มเขาชอบอีกแล้วชอบไปบาร์ดีๆอยู่แล้วก็เริ่มไปจากคนที่ชอบเนี่ยก็กลายเป็นเริ่มไปเรียนรู้วิธีทำเพื่อจะตั้งใจสร้างเสร็จแล้วมา
เป็นบาร์เทนเดอร์เอง คือมายืนเอง มันเกิดจากอินเนอร์จริงๆอ่ะครับแล้วก็เลยออกแบบโต๊ะครับเป็นโต๊ะประมาณฟรีฟอร์มครึ่งวงรีแล้วก็หันออกมาหาตัวขอดหินที่เราอุตส่าห์เปิดไว้เป็นอุโมงค์ช่องแสงครับก็จะมีประตูตรงเนี้ยประตูหนึ่งที่เป็นทุกคนก็จะสงสัยครับก็เป็นประตูถ้าพอเข้าใจตึกแถว4 ตึกเนี่ยในอาคารเนี่ยเป็นที่อยู่ของแม่ที่ขอเก็บไว้ก่อนก็จะเป็นที่เขาสามารถแบบเดินช็อตคัทออกมาหาลูกได้เหมือนไว้ตอนไปเกสต์เฮาส์ครับคือไปมาก็จะยังเห็นกันตลอดครับแต่ว่าจริงๆโดยความรู้สึกอ่ะเราจะรู้สึกว่ามันเป็นประตูที่เราเข้าไปไม่ได้นะใช่เพราะว่ามันมีการโรยแบบหินกรวดต่างๆแล้วดูเป็นพื้นที่แบบเป็นคอร์ดนะใช่ครับในมุมของบ้านนู้นมันก็จะมองเป็นส่วนหลังบ้านของเขาแล้วก็ออกมาเจอลูกชายครับก็ในส่วนคอร์ดตรงนี้ย้ำอีกทีนึงว่าข้างบนคือโล่งนะไม่ได้มีเป็นแบบว่าก็อนุญาตให้ฝนตกลงมาได้เลยครับแล้วตำแหน่งบันไดเดิมอยู่ตรงไหนแล้วทำไมตำแหน่งใหม่ถึงเลือกให้อยู่ตรงนี้ครับก็บันไดเดิมเนี่ยตึกแถวเนาะก็จะอยู่ตรงกลางฮะตรงกลางตรงนี้เลยก็คือมีในทุกคูหาแล้วเมื่อก่อนพวกเราจะเดินขึ้นบันได2 ตัวซึ่งไม่รู้ขึ้นทำไมเอามาประกบกันแล้วก็มีอีกตัวนึงปกติคนที่รีโนเวทอาคารพาณิชย์ให้กลายเป็นโรงแรมก็ต้องแบบปิดอะไรก็ไม่รู้ก็ปิดไว้เป็นที่เก็บของครับก็ทุบทิ้งเพื่อให้มารวมกันอยู่ตรงนี้ครับช่วงที่มันทุบได้พอดีก็คือต้องอยู่ในช่วงสแปนของช่วงโครงสร้างคานคานตัวเนี้ยก็คือคานเดิมของช่วงแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราเจาะช่องแสงขึ้นไปสูงเลยแล้วก็อยากให้เป็นไฮไลท์อันแหละตัวบันไดแทนที่จะทำพับผ้าแบบประหยัดพื้นที่ที่สุดก็ค่อนข้างทำให้มันห่างออกมากันหน่อยนะแล้วก็ระบบโครงสร้างก็ทำให้เบาขึ้นก็เป็นระบบโครงสร้างเหล็กครับแล้วก็ราวกันตกก็ทำให้มันดูบางนะฮะแล้วก็แสงเวลาเข้ามาโดนผนังเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นผนังอิฐทั้งหมดนี่แหละครับไล่ออกมาจากช่วงที่กระทบแสงเวลาแสงสาดเข้ามาเนี่ยก็จะสร้างบรรยากาศของตัวอาคารให้คนค่อยๆมีโอกาสได้เข้าไปสัมผัสกับตัวผนังหินที่ถ้าซีเควนซ์แรกอะครับคือผนังหินกำแพงขนาดใหญ่อันนี้เนี่ยมันจะเข้าไปไม่ถึงมันไม่ใช่มองช่วงบันไดเนี่ยก็ทำให้เกิดเป็นการสร้าง transition space ประมาณนั้นว่าเราได้เข้ามาใกล้ชิดกับไอตัวผนังไอตัวอิฐครับผนังอิฐตัวนี้ครับแต่จริงๆพอเราได้มาสังเกตอิฐแบบชัดๆใกล้ๆอีกทีนึงอ่ะอย่างนึงที่ต้องถามหนึ่งคือแบบขนาดอิฐมันไม่เท่ากันนะแล้วก็สีก็จะเห็นแบบความแตกต่างค่อนข้างชัดเลยมันก็เรื่องมาจากช่วงก่อสร้างที่มันเป็นช่วงที่โควิดที่วัสดุก็ไม่มีช่างก็ไม่มีนะครับเราก็ต้องเอาให้จบวัสดุก็หมดไปเรื่อยๆไม่มีคนมาผลิตแล้วอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเตาเผาในภาคเหนือก็มีไม่กี่ที่เชียงใหม่ลำปางแล้วก็อำเภอรอบนอกอีกหน่อยก็ใช้วิธีหามาให้หมดครับวิ่งไปทุกที่แล้วก็แต่ละที่เนี่ยมันก็เป็นเสน่ห์แต่ละที่ดินมันก็จะสีคนละอย่างกันเราก็คิดว่าการที่เราพยายามเอามันมาใช้เลยแทนที่จะพยายามไปกำหนดมันนะว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้เนี่ยเอามาใช้ให้กลายเป็นองค์ประกอบสำคัญไปเลยก็น่าจะน่าสนใจก็เลยกลายเป็นว่าเอามาแรนดอมแล้วก็ช่วงพื้นที่ที่คนจะเห็นชัดที่สุดเนี่ยก็ให้มันมีสีที่มันแตกต่างกันมากหน่อยครับเพื่อให้อธิบายได้ไปเลยแล้วก็ชิ้นมันก็เลยจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เพราะมันเอามาจากคนละที่ครับประมาณนั้นไปดูเหมือนแบบตั้งใจแรนดอมมากๆนะแล้วก็เห็นความพิเศษของผนังพิเศษในแบบของมันครับแล้วก็ส่วนที่โค้งๆเห็นว่าเวลาก่อสร้างก็ต้องมาแบบเหมือนมาเจียด้วยใช่ไหมโอ้ใช่ครับใช่ก็อย่างที่บอกว่าเราอยากให้แสงมันเกลี่ยมาตรงมุมๆเนาะก็สุดท้ายวิธีทำก็ต้องแบบมันไม่มีอิฐโค้งมันไม่สามารถหาได้ในการก่อสร้างโดยบัดเจ็ตประมาณนี้แหละก็ช่างก็ต้องเอามาตัดเป็นคางหมูหลายๆอันแล้วก็มาวางต่อๆกันตรงมุมก็จะเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็บางจุดเนี่ยก็ใช้วิธีก่อสร้างแบบชนไปเลยแล้วก็ใช้ลูกหมูมาเจียให้มันมนขึ้นครับโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้ให้หนึ่งพาขึ้นไปดูชั้นบนต่อครับได้เลยครับนี้เดินขึ้นมาชั้น2แล้วนะครับพอเดินขึ้นมาก็จะเป็นโถงกลางแบบนี้ก่อนนะแล้วก็แจกเข้าสู่ห้องก็จะเห็นว่ารูปแบบของห้องเนี่ยมันก็แบ่งเป็นด้านหน้าด้านหลังแหละแต่ว่าเมื่อกี้ก็ดูผังห้องกันก็คือโอ้แต่ละห้องนี่คือเชฟไม่เหมือนกันเลยนะใช่
ก็มันก็สนุกตรงนี้ครับก็อย่างที่บอกว่าเราพยายามแก้ปัญหาเรื่องการเจาะขอบกับการปรับผังห้องให้มันไม่ใช่เป็นแบบ typical แบบหน้าหลังวิธีมันเลยกลายเป็นแบ่งอันนี้อันนึงแล้วอันเนี้ยล้วงฝั่งด้านนี้ครับเป็นแนวยาวครับแล้วด้านหนึ่งล้วงเข้ามาเอาวิวด้านนี้แล้วก็ยังแบ่งให้อีกอันนึงล้วงไปด้านหน้าด้วยเพราะในช่วงสแปน4 เมตรถูกแบ่งรีดเป็นฝั่งนู้นกับฝั่งนี้อีกทีแล้วพอมันอาจจะดูแคบครับก็มีการขโมยช่องแสงกับช่องลมเข้ามาเพื่อให้ความรู้สึกมันดูโกลว์ขึ้นดูใหญ่ขึ้นเลยครับซึ่งมันก็จะไปรีเฟล็กกับตัวรูปด้านที่เราเห็นว่าอยู่ดีมันมีส่วนที่โดนล้วงเข้ามาใช่ทีนี้ในพื้นที่ส่วนตรงกลางเนี่ยชั้น2กับชั้น3ก็จะเหมือนกันเพียงแต่ว่า1จะมีการเจาะช่องตรงนี้ด้วยนะเชื่อมระหว่าง2กับ3ครับเพราะว่าก็เผื่อให้มันมีเดี๋ยวอาจจะมีอาร์ตออบเจกต์อะไรมาแต่ว่าให้คนได้รู้ว่าไฮไลท์มันจะอยู่อีกชั้นหนึ่งไปอีกครับซึ่งก็คือขึ้นไปชั้น3เนี่ยจะมองไปเห็นตรงเป็นวัดดอยสุเทพเลยครับโอเคฮะเดี๋ยวจะให้1พาเข้าไปดูห้องพักสัก2ห้องนะได้เลยครับที่นี่มีทั้งหมด10ห้องใช่ไหมฮะใช่ครับโอเคครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันฮะนี่ก็เข้ามาในห้องพักแล้วครับอันนี้คือเป็นห้องซิกเนเจอร์เลยใช่ครับก็ตั้งชื่อว่าห้องซิกเนเจอร์ครับเดี๋ยวลองเดินเข้ามาดูกันนะอันนี้แสดงว่าเมื่อกี้บานเลื่อนที่ปิดตรงนั้นคือห้องน้ำแล้วเนาะใช่ใช่ใช่ก็คือห้องน้ำอยู่ข้างหน้าเลยใช่ครับเข้ามาก็เชฟก็เป็นตัว L อยากให้1พูดถึงการดีไซน์นิดนึงครับอย่างก่อนหน้าก็คือมีคุยกันแล้วว่าแต่ละห้องเชฟมันจะไม่เหมือนกันแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราไปคว้านตรงกลางเพื่อจะให้เทควิวหาด้านในอีกห้องนึงเนี่ยก็เลยเทควิวหาด้านนอกแต่ด้านนอกเนี่ยก็ไม่ได้มีวิวมากก็เลยเปิดช่องให้มันเล็กหน่อยแต่ว่าไปคว้านอาคารเนี่ยที่เราเห็นอาคารที่มันถูกคว้านออกแทนที่จะดูวิวข้างนอกที่มันไม่ได้มีอะไรมากก็ให้มาดูแสงธรรมชาติตัวอิฐที่ทำให้เรารู้สึกสงบขึ้นแล้วก็โรยกรวดให้มันดูเป็น outdoor แล้วก็นำแสงธรรมชาติเข้ามาครับในส่วนของผนังจะเห็นว่า1ก็ทำเป็นโค้งเลยนะมันมาจากสเปซข้างในที่มันเล็กมากที่ผมเกริ่นไปว่ามันทำให้แสงแทนที่มันจะคมมากๆมันกลายเป็นแสงที่มันค่อยๆเกลี่ยเข้ามาไอความรู้สึกขอบเขตของเงากับความสว่างครับเวลามันตัดกันแล้วมันเป็นเส้นบอกขอบเขตที่เราอยู่มันชัดมากว่ามันคือ3 เมตรพวกเรานี่รู้เลยว่าไอเนี่ย2 เมตรครึ่งพอแสงมันค่อยๆไล่เข้ามาครับนอกจากที่ตัวอาคารเห็นแล้วมันดูสมูทเนี่ยพอเจอผนังฝั่งด้านเนี่ยครับที่ตรงไหนที่เจอเล็กๆอ่ะผมทำอินทีเรียให้มันโค้งหมดเลยครับซึ่งเราจะไม่ค่อยรับรู้ถ้าเรานอนอยู่จริงๆอ่ะแล้วไฟมันสลัวตามที่ออกแบบไฟไว้ตรงเฉพาะตำแหน่งอ่ะเราจะไม่รู้ว่าเราอยู่ในห้องที่มันขอบเขตมันมีอยู่แค่นี้เองอะไรเงี้ยก็จะช่วยทำให้เรารู้สึกกว้างขึ้นได้ครับตัวผังเนี่ยก็แหวกทุกกฎครับมาเป็นตัว L แล้วคว้านมาทางนี้ฮะแล้วอีกห้องนึงเนี่ยมันก็เป็นตัว L เนี่ยแล้วก็คว้านมาทางเนี้ยแล้วก็ประกบกันเป็นแบบเป็นเตอร์ติสครับอะไรเงี้ยฮะก็ดีลกับเรื่องเสาพอมีเสาปุ๊บก็ทำให้มันกลายเป็นฟีเจอร์อะไรสักอย่างแล้วก็จัดผังแทนที่จะมีชุดโซฟาก็เป็นพวกเดเบสนะครับแล้วก็เป็นของที่เจ้าของเขาสะสมไว้ครับโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้ให้1พาไปดูอีกห้องนึงนะได้เลยครับเข้ามาก็จะเห็นว่าห้องมันจะเป็นเชฟแบบตัว L นะแล้วก็นี่อันนี้คือจุดที่1บอกนะมันมีการคว้านแล้วก็เกิดเป็นช่องที่แสงเข้ามาครับอย่างพอมาฝั่งเนี่ยแทนที่เราจะวางในเมื่อเราไม่มีวิวมากใช่ไหมครับเราก็จะสร้างวิวของตัวเองโดยที่คว้านช่องแสงเข้ามาจากด้านขวาเนี่ยครับแล้วก็หันปลายเตียงเข้าไปหาช่องแสงนี้เวลาเราเข้าไปนอนจริงๆเนี่ยเราแทนที่เราจะมองไปที่หลังบ้านมองไปที่ถนนเนี่ยก็กลับกลายเป็นมองในทัศนียภาพที่เราคอนโทรลได้ก็คือช่องแสงช่องนี้ครับครับแล้วก็มันก็ทำหน้าที่แบ่งสเปซให้โถงแห่งการนอนมันก็พอดีครับ king size 1 อันแล้วไอ้ตรงอีกก้อนหนึ่งเนี่ยก็จะกลายเป็นชุดนั่งเล่นนะครับโซฟาเล็กๆได้เลยก็เป็นผังที่ไม่ซ้ำกันเลยตอนที่ทำโรงแรมเนี้ยก็คือตอนแรกอ่ะจะทำเป็นห้องอัดรูปนะครับเป็น
ไอ้ดาร์กรูมอะไรอย่างเงี้ย อ่า แต่ว่าเราก็มันน่าจะมีมูฟเมนต์อะไรหน่อยให้แบบแขกข้างบนลงมาใช้แบบพื้นที่ common area ที่แบบมันไม่ใช่แค่นั่งบางทีเขาแบบเป็นแบบมาคนเดียวแบบโซโล่ทราเวลเลอร์อะไรเงี้ยอยากจะลงมาก็เบื่อที่จะนั่งอยู่ในห้อง แต่ก็ไม่อยากออกไปไหนก็อย่างน้อยก็ลงมาอาจจะเจอคนอื่นๆบ้างก็อาจจะเป็นคอมมูนิตี้เล็กๆประมาณนั้นอีกอย่างหนึ่งที่อยากถามคือส่วนของประตูนี้ที่หนึ่งบอกแล้วว่าจะเป็นบ้านของคุณแม่ครับพอมาอยู่ใกล้ๆแล้วเห็นดีเทลว่าเป็นไม้แบบเก่าๆดูแบบเหมือนกับไม่แน่ใจว่าหนึ่งตั้งใจที่จะเชื่อมโยงไปสู่แบบพื้นที่เดิมของบ้านไสลาไหมอะไรอย่างเงี้ย ผมก็รู้สึกว่ามันคือเสน่ห์เดิมของบ้านเสลาตอนนี้เป็นเดอะเสลาก่อนหน้านี้บ้านเสลาเกสต์เฮาส์เป็นเสน่ห์ที่เวลาพวกเรามาเด็กๆมาเนี่ยคุณแม่เราก็จะเข้ามาใช้คำว่าอะไรทักทายเสมอโอเคมาทักทายเสมอแล้วก็เป็นบรรยากาศของแขกด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ชอบคือพอเรามองเข้าไปอ่ะจะเห็นภาพที่มันเป็นอันนั้นคือเป็นภาพเดิมเลยครับใช่ครับของเดิมเลยคือมันรู้สึกว่ามันมีลิงก์เกจบางอย่างนะคือจริงๆมันจะปิดทึบไปเลยก็ได้นะแต่พอเปิดแบบนี้แล้วมันเห็นการเชื่อมโยงแล้วมันมีหลายมิติมากๆใช่ทั้งเก่าใหม่ทั้งความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวอะไรแบบนี้ใช่ทีนี้อยากถามทั้งรองแล้วก็หนึ่งจริงๆทั้งสองคนก็คือเป็นเพื่อนกันมานานเลยนะครับตั้งแต่ประถมเลย25 ปีแล้วก็พอได้มาออกแบบให้เพื่อนแล้วก็หนึ่งก็บอกว่าได้รางวัลจากดีไซน์เทคโนโลยีด้วยใช่ใช่มันเหมือนมีมาร์กนะมันมีมาร์กว่าแบบมีคนเข้าใจมันแล้วคิดว่าสิ่งที่เขาให้รางวัลนี้เป็นเพราะอะไรที่เป็นจุดที่โดดเด่นที่สุดนะก็อย่างที่บอกเนาะโปรเจกต์สถาปัตยกรรมเราเองก็บอกความเชื่อของเรากับสิ่งที่เราพยายามจะทำคือเราเชื่อว่าสถาปัตยกรรมที่ดีมันจะไม่ใช่แค่จบแค่ที่ตัวเจ้าของหรือตัวผู้ใช้งานนะฮะแต่ว่าสถาปัตยกรรมที่ดีจริงๆเนี่ยมันจะต้องส่งอิทธิพลต่อสิ่งต่างๆรอบๆเป็นวงกว้างเนี่ยอาจจะสามารถสร้างมุมมองใหม่ๆให้กับสังคมอื่นๆได้แล้วว่าสถาปัตยกรรมเล็กๆอันนึงสามารถส่งผลกระทบเชื่อมโยงกับตัวชุมชนเล็กๆได้แล้วกับสเกลของเมืองได้แล้วก็สร้างอิทธิพลอะไรบางอย่างให้เขาได้เห็นคุณค่ามันอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามจะบอกแล้วมันก็เหมาะเจาะกับมันเป็นผลลัพธ์ของประวัติศาสตร์ในช่วงเวลาหนึ่งครับแล้วมันก็ขัดเกลาออกมากลายเป็นสเปซประมาณนี้ครับแล้วมันก็เป็นบทหมายของช่วงเวลาที่มนุษยชาติรุ่นเราได้กระทบร่วมกันเนี่ยแล้วเกิดมาเป็นกิจกรรมก็จะเห็นว่ามันไม่ใช่แค่อาคารที่พูดถึงเรื่องคนจะขายที่พักโรงแรมแต่มันพูดถึงเรื่องที่ใหญ่กว่านั้นเราก็คิดว่าเขาเข้าใจแล้วก็เห็นว่ามันมีคุณค่าตามนี้อะไรครับสุดท้ายอยากให้ลองพูดถึงความรู้สึกหลังจากที่พอได้มาทำบ้านเสลานี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็อาจจะเล่าถึงความเป็นไปความเปลี่ยนแปลงของย่านนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเราก็อยู่ในพื้นที่ตรงนี้มาตั้งแต่เด็กๆเลยมันก็ตอนเสร็จมันก็แฮปปี้นะช่วงนั้นเราทำมันโควิดนะตอนที่ทำเราก็ตื่นเต้นว่ามันจะเสร็จมันจะได้กลับมาเปิดอีกทีเมื่อไหร่นะหรืออะไรเงี้ยพอเสร็จปุ๊บก็มีความกังวลใจอยู่เล็กน้อยแต่เหมือนเราก็เชื่อตอนนั้นเราก็ผมกันหนึ่งก็เชื่อมันก็ต้องมีคนเก็ตบ้างนะอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้คิดเรื่องที่มันจะมีแขกแบบเข้าพักขนาดไหนอะไรเงี้ยเราคิดว่าโปรเจกต์เนี้ยเราแบบคือคุยกันมานานมากอ่ะเป็น4-5 ปีกว่ามันจะได้ประมาณนี้มันก็ค่อนข้างตรงกับความตั้งใจของเราอะไรเงี้ยก็ตอนนั้นก็แค่แบบรอวันที่มันจะกลับมาเปิดอีกครั้งนั่นเองส่วนเรื่องนิมมานเนี่ยผมว่ามันก็เปลี่ยนแปลงไปหลังโควิดเนี่ยคือเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนไปเยอะเลยแต่ตอนนี้มันก็เริ่มมันเหมือนมันเซตเทิลใหม่นะครับประมาณนั้นก็เราก็พยายามผมกับทางครอบครัวก็พยายามจะคีปไอ้มุมเนี้ยคอร์เนอร์เราเล็กๆที่ตรงปากซอย5เนี่ยให้มันยังคงเป็นแบบนี้ไปพยายามให้มันอยู่ไปอย่างเงี้ยตลอดเสมออะไรเงี้ยครับ